นางเอกน้อยเสียงเป็นตะสอนหลาย น้องอาอายสกุณาพรครับ นำเสียงเราสายตาพ่อจ๋าภูมิใจหลายอีหลีเพราะว่ามันที่ต้นกล้าที่กำลังงอกงามที่พ่อจ๋ามันควนดินรดน้ำก็เลยงอกงามพ่อจ๋าเฝ้ามองดึงต้นกล้าต้นนี้จะสวยงามขนาดใดในต่อไปจ้า